ระวังหัวนะระวังหัวกระแทกกล้องนะครับขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โดนหลอก หลบแล้วนะตะกี้ คุณเคยไปทำธุรกรรมอะไรกับคุณศิลาซิลหรือเปล่า ผมเหรอฮะ ใช่ไหมเคยไปซื้อกล่องกีตาร์อะไรอย่างงี้ป่ะ ใช่ครับ ใช่ไหม ใช่เทรดกีตาร์ผมชอบซื้อขายกีตาร์แล้วก็ไป เราเล่นกีตาร์ด้วยใช่ป่ะ ใช่ครับ เชี่ย ใช่ชอบมากกี แปล ตา ว่า ร์ เล่นลึกเลยปะ ถ้ากีตาร์เล่นลึกเลยครับแต่อย่างอื่นเล่นไม่ลึกนะอย่างอื่นเล่นแบบพอประมาณ อย่างอื่นคือเล่นอะไรบ้าง เล่นหวยเล่นบอลเล่นหวย เฮ้ย ฮะ เล่นอะไร โอ้ เล่นอะไรบ้างดนตรีใช่ไหมคือ ใช่ชอบก็กองเบสอะไรเงี้ยแต่ว่ากีตาร์จะลึกหน่อย ลึกคือเก็บด้วยถูกป่ะ สะสมด้วยแล้วก็ เอาไว้ลึก อ๋อเก็บไว้ในถุง เล่นอะไร ผิดไปหน่อย ตายผิดล็อกไปหมดแล้ว เรียนดนตรีด้วยป่ะครับ ไม่ได้เรียนแบบฝึกมหาลัยแต่ฝึกเองครับแอบแม่เรียนตอนเด็กๆ เฮ้ย แอบ แม่เรียน ใช่ไปอยู่สารคามแล้วเราก็ใกล้ๆกับมหาลัยดนตรี เราก็แอบเก็บเงินแล้วก็ไปเรียนอะไร อุ้ย เงี้ย น่ารักอ่ะ แล้วชอบ แล้วทุกวันนี้มีกี่ตัวแล้วครับ ฉันช่วยเธอไม่ได้ ถึงขนาดแขวนเลยป่ะแขวนป่ะแบบทำตู้แขวนเลยป่ะ ก็มีครับมีทำตู้แขวนเยอะพอๆกับพี่โอ๊ตเก็บรูปอะไรอย่างเงี้ยแหละ นั่นเลยเหรอ เห็นป่ะมันแพชชั่นแต่ละคนไม่เหมือนกัน ฝั่งเราชอบอะไรดีเราชอบเสื้อผ้า โบชอบเสื้อผ้า เห็นปะล่ะฉันบอกแล้วว่าอาโปฉันเคยเจอเขา จริงเหรอ ฉันเคยเจอเขาที่เชียงใหม่แต่ว่าตอนนั้นนะ ใช่ เหมือนยังซีรีส์ยังไม่ออนมั้งแต่ฉันจำได้ว่าโหคนนี้ใครวะตัวสูงหุ่นดี แต่งตัวดีวินเทจมากเพื่อนบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาต้องเล่นซีรีส์เรื่องนี้แบบอ๋อแต่ก็จำได้แม่นเลยว่าแบบเจอที่เชียงใหม่แล้วแบบเท่อะเก๋อะ โอ้ขอบคุณค แต่ รับ ว่าชื่อคู่เราเนี่ยสองคนเนี่ย ทำไมพี่ ได้ยินบ่อยมากเลยนะ โอ้ย เพราะว่าน้องในออฟฟิศคือแบบจริง จริง ขอบคุณครับ น้องในออฟฟิศคือแบบพี่ทำไมพี่ไม่ชวนมารายการ ใช่หลายรอบแล้วแล้วก็เจฟด้วยตอนนั้นเจฟขึ้นจนเจฟก็มาบอกด้วย เจ๊มาแล้ว มาเดี๋ยว จะมาแล้ว แต่ว่าตอนแรกเรารู้จักชื่อซีรีส์ก่อน เพราะว่าสล็อตแมชชีนมาโปรโมทเพลง อ๋อ ก็เลยรู้จักก่อน เพียงไว้ใจ ใช่ก็เลยรู้จักก่อนว่าอ๋อมันมีซีรีส์นี้ มีคำถามแทรกนิดนึงปกติขับรถขับไปไหนครับ ผมอยากรู้มาก นี่เลยถ้าสมมติว่าเป็น EP นี้ใช่ป่ะถ้าเริ่มจากบ้านพี่หรือออฟฟิศอ่ะจะวนเส้นเพชรบุรีไปถึงอโศก แล้วส่งแล้ววกกลับ แล้วก็วนกลับสัก2 รอบมันก็จะได้สักชั่วโมงหนึ่งพอดี ไปทำอะไรเพชรบุรีอะครับ ไป ทำลายโยก พี่คือพี่ไม่รู้ว่าไอ EP นี้มันจะไปแตะเส้นตรงไหนอะเนาะแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นแบบเราคุยกันเองถ้าเป็นแบบเราคุยกันเอง พี่ก็มีแวะบ้าง แวะไหนเหรอแบบ มันแล้วก็แล้วแต่ว่าพี่เป็นคนชอบนวดแผนซ้อนแผน อ๋อ สบายใจไหมประมาณนั้น ใช่แต่ว่าคือถ้าสมมติว่าแต่ก่อนอ่ะก็จะมีแบบไปส่งแขกบ้าง ใช่ ขับรถไปส่ง ใช่ บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนหลังๆอะจะนัดกันที่ออฟฟิศพี่โอ๊ตกันซะส่วนใหญ่ คือสมมติว่าถ้าเราจะต้องการจะไปไหนต้องการจะไปดรอปตรงไหนอะ ก็สามารถทำให้ได้ แล้วอย่างแบบอยากไปหาพ่อแม่ที่หัวหินนี่ไปได้ไหม ไป อาโปมมึงถ้ามึงมีรถส่วนตัวมึงไปนะ มึงไปคนเดียวนะ เอาแวะเติมน้ำมันนิดนึงน้ำมันน้ำมัน น้ำมันก็จะหมดกูชีวิตนี่เราพื้นเพเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ ผมหัวหิน กระหินเลยเหรอ ใช่ผ เมื่อ ม กี้ เกิดหัว นี่ หิ นาง น ถึงบอกไงว่าแวะไปหาแม่ที่หัวหินก่อน หัวหินช่วงไหนครับช่วงในตัวเมืองเลยปะ ในตัวเมืองฮะใช่อยู่แถวนั้นเลยตอนเด็ก แล้วมาอ่ะ กาฬสินธุ์ครับ กาฬสินธุ์ เคยไปไหมเคย อ๋ ไป อถึง ฬสินธุ์ บอกว่าไปเรียนแถวนั้น กาฬสินธุ์กับสารคามมันอยู่ติดกัน แล้วเราสองคนมาทำงานในวงการอ่ะเริ่มจากคินพอชเลยว่าหรือว่าทำอย่างอื่นก่อน ๆผมโปรอยู่ในวงการมา10 ปีแล้วโปรเล่น โอ้ โปรเล่นช่อง 3มาก่อน 10 ปีเลยเหรอ ใช่ ของผมต่อแตะไปเรื่อย เคยทำดีเจแล้วก็แวะไปอยู่แกรมมี่เด็กฝึกหัดแป๊บหนึ่งแล้วก็อะไรก็ว่าไปเรื่องเพลงนะครับ แต่มันเป็นเรื่องปกติ พวกเรามันต้องมีจุด ใช่ แบบ มันต้องผ่าน จุดเริ่มต้น อะไรกันมาก่อน จุดลอง นี่แบบ เคยเกือบได้เล่นละครกับพี่พิษเมื่อ10 ปีก่อน เรื่องเลือดมังกรตอนนั้นที่พี่จะไปแคส จริงเหรอพี่ พูด จำไม่ได้ แปลกๆฟัง ใช่นานมาก ช่องอะไร ช่อง 3 เป็นของพี่ออฟพงษ์พัฒน์ เฮ้ยคุณมีสายละครกับเขาเหมือนกันเหรอ แต่อย่าเล่นเลยพี่พีทเล่นไม่ค่อยเก่งติดอ่างอยู่ แล้วทำไมถึงไม่ได้เล่นน่ะคืออาโปเล่นแล้วพิษไม่ได้เล่นหรือพิษเล่นแล้วอาโปไม่ได้เล่น คือเหมือน รือไม่เล่นทั้งคู่เลย โปรได้เล่น แต่เหมือนได้ยินว่าชื่อพี่พิษเขาไม่แคส พี่รู้ไม่ได้ก็ติดอ่าง พอพูดแล้วมันติดอ่าง ตื่นเต้น จริงเหรอ มันติดอ่าง ไปเรื่อย ไม่ต้องห่วงอยู่บนรถนี้แม่งแข่งกันทุกคน คือตอนแรกไอ้เหี้ยปล่อยไปสักพักไอ้เห็นน้องเสร็จมันเริ่มชื่ออะไรกันเชื่อ ไอเราตั้งใจฟังอะ แล้วตอนมาแคสคินพอชอะใครมาก่อนใครมากลุ่มแรกๆเลย อันนี้ไม่แน่ใจพอดีว่าตอนนั้นน่ะโปรออกจากวงการไปแล้ว แล้วจะ เฮ้ย ไป ทำไมอ่ะ ออกจากวงการเลยเหรอ ด้วยเหรอ ใช่ ทำไมอ่ะ ไปไหนครับ ตอนนั้นไปนิวยอร์ก อ๋อ ไปอยู่นานป่ะไปอยู่นานป่ะ ป่ะครับ ตอนนั้นจริง ๆ กะไปอยู่เลย แต่ว่าโควิดมันเข้า จริง ๆ ตอนนั้นน่ะรู้สึกว่าตัวเองไม่ใช่ทางละคร แต่ว่าชอบการแสดงนะ แล้วก็เลยกะว่าเฮ้ยจะไปเซตเทิลที่นั่นแล้วก็จะไปเข้าโรงเรียนการแสดงแล้วก็ไปแคส แล้วก็เป็นอยู่ที่นู่นยาว ใช่ เฮ้ยแต่ว่าเอาจริง เฮ้ย ป้า พี่ชอบ หน้า ว่ะ แบบ
แบบอาโปอ่ะถ้าอยู่ที่นิวยอร์กอ่ะคนชอบนะเพราะมันติดแบบเอเชียนลุคแล้วก็ผิวแทนๆอ่ะเพราะว่าน่าจะได้นะ เฮ้ยแต่พี่ชอบนะมันเท่ดี มันมีความรู้สึกว่าเหมือนเด็กแม่งตามความฝันอะ ใช่ใช่ใช่ เที่ยวเหมือนในหนังเลยอะ แล้วพอไปอยู่กี่เดือน อโปอยู่เบสเสร็จ6 เดือนมันเหมือนตามความฝันนะพี่มันแค่รู้สึกว่าแบบอันนี้ไม่ใช่ทางเราว่าโลกมันกว้างกว่านี้ เลิศเลิศว่ะ เฮ้ยดีดีดี โลกก็เปลี่ยน ใช่คือโปอะรู้สึกว่าที่นี่เขาโฟกัสเรื่องความสักเซสมากเกินไป เข้าใจเข้าใจ มากกว่าความสามารถ ใช่คือโปรู้สึกว่านักแสดงมันต้องทำงานมากกว่านั้นสิอย่างเช่นแบบอ่านบทไปฝึกเป็นตัวละครไปเตรียมตัวการแสดงใช่อะไรเงี้ยมันเลยทำให้มีแพชชั่นว่าถ้าที่นี่ไม่ได้กูว่าต้องมีที่อื่น มัน อะไร อาจ เงี้ ที่อื่น ย มันอาจจะเหมาะกับเราว่าวันนี้ ยังได้อยู่ ใช่ เฮ้ยเท่นะ เท่เลย เท่เฟี้ยวเลย เท่เลย เฟี้ยวเลย น้อยคนที่จะรู้สึกแบบนั้น เพราะว่าบางคนก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีงานแล้วก็โอเคแล้วที่แบบเซฟโซนเราเราแบบ พี่โอ๊ตมันใช้ความกล้าด้วยนะหมายถึง ใช่ ว่ามันใใช้ความแบบกัสของเราอ่ะแบบ ใช่ใช่ มันไปคนเดียวเลยอะ ใช้ความแบบ ไปคนเดียว โอ้ยเยอะเท่าไหร่ครับ ตอนนี้อายุ 29 ตอนนั้น 26มั้งครับ27 สักอย่าง โอ้โห เชี่ยเจ๋ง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  แล้วก็เก็บเงินไปก้อนหนึ่งแล้วก็ขายทุกอย่างที่อยู่ในคอนโดทิ้ง จริงเหรอ แล้วใช่แล้วเสร็จปั๊บก็เก็บเสื้อผ้าแล้วไปเซ็ตเทิลที่นั่นเลย ไม่แล้วเรา โอ้ เตรียม เจ๋ง ที่ ว่ะ พักยังไงวะ คือตอนนั้นอ่ะไม่ได้คิดอะไร ตอนนั้นอ่ะแค่เอาตัวไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ ไปถึงไปอยู่ที่นู่นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยหาที่ ใช่ นอนนี้หรอ ไปถึงก็คือไปอยู่ห้องเช่าก่อนไปดิน เริ่มจากศูนย์เลยนะไปแบ ใช่ บ โคตรเท่อะ เจ๋งว่ะ เท่จริง เออ แล้วก็ไปเดินดูว่าแบบที่นี่เขามีการเช่าบ้านยังไง อยู่กันยังไง แล้วก็มีงานอะไรให้ทำบ้าง เดินไปสมัครงานร้านไทย ก็ ใช่ปะ ใช่ ตอนนั้นก็ได้เป็นบาร์เทนเดอร์ เฮ้ยวันฟอร์ปะเนี่ย บังเอิญได้เป็นบาร์เทนเดอร์ แล้วคือเป็นบาร์เทนเดอร์โดยที่เราไม่มีความรู้เลย ไม่มีอะไรเลย พี่ พี่ ก็ต้องไปฝึกใหม่เลย ใช่ ตอนนั้นพอไปเหยียบที่นั่นปั๊บรู้เลยว่าแบบเฮียกูทำอะไรไม่เป็นเลยนี่หว่าทำเป็นอย่างเดียวคือทำงานแสดงเท่านั้นเลย แล้วเสร็จปั๊บเราก็ไปได้ห้องพัก ตอนนั้นได้ 1,100 เหรียญต่อเดือน ซึ่งมัน30,000 กว่าบาท แพงไหม ห้อง ถืว่าแพงไหม แพงมาก เพราะว่าตอนนั้นอยากอยู่ย่านชิคไปอยู่วิลเลียมสเบิร์กบรุกลินเนี่ยทางรถเนี่ยคือพื้นที่เกือบทั้งห้องหมดแล้ว ใช่ใช่มันจะเป็นอย่างนั้น มันเล็กมากมันเล็กมาก แค่เอาโปรยืนก็คือเต็มห้องแล้วหนึ่ง ใช่ แล้วห้องน้ำก็รวมอย่างนี้เหรอ ใช่ห้องน้ำรวม แต่เท่ แต่เท่ รู้สึก ย่าน ว่าเท่ กูรู้สึกว่าคือกูเท่สัตว์ เข้าใจฟิล ได้ทุกครั้งที่ก้าวออกจากบ้านอ่ะแล้วมันเป็นย่านที่ดีที่สุดของบรุกลินคือเบดฟอร์ดแล้วพอเราก้าวไปนอกบ้านอ่ะคือชีวิตคนที่นั่นมันเร็วไงมันเดินกันเร็วมากพอออกไปปั๊บแล้วแบบพี่ต้องจินตนาการว่าเหยียบออกจากบ้านปั๊บท่ามกลางผู้คนที่เดินกันขวักไขว่อย่างรวดเร็วแล้วเราแบบเชี่ยอยู่ใจกลางเมืองนิวยอร์กโอ้ รู้สึกที่เราฝันนะ ใช่ เฮ้ยฟังแล้วมันเจ๋งดีว่ะมันแบบมันมีแพชชั่นดีว่ะ แล้วบังเอิญเจอโควิดก็กลับมาไทยเสร็จปั๊บบังเอิญได้มาแคสซีรีส์คินพอชแล้วบทอันนั้นอ่ะแม่งนั้นเป็นบาร์เทนเดอร์ด้วย อ๋อเราคน ก็ได้ทักษะมา ใช่พอดีเป๊ะเลย แปลว่าทุกวันนี้ยังชงเป็นอยู่ปะ ทุกวันนี้ยังชงเป็นอยู่ แล้วเวลาสมมติไปนั่งดื่มกับเพื่อนเรานั่งใกล้ถังน้ำแข็งไหมหรือไงเราเกือบปีชงไหมเราเก็บ ให้เพื่อนเหรอ ปีชงไหม ที่ตัวตักมา ไม่เป็นไรให้กูจบบาร์เทนเดอร์มาเดี๋ยวกูจัดการให้ กูว่ากูได้ ครับผมโซดาลอยนะเจอข้างบนเจอข้างบน หมายชอบใหญ่เลยว่ะเฮ้ย ไม่ใช่แค่เล่าว่าไอ้ช่วงนั้นตอนที่เริ่มทำงานอะสิ่งที่ได้ตอนอยู่นิวยอร์กมันคือแบบทุกวันเนี่ยโปรจะนั่งนับตังค์ว่าพอจ่ายค่าเช่าบ้านยังวะอันเนี้ยแม่งคือสิ่งที่แบบจดจำเลยอะว่าแบบโอ้แม่งแบบเงินแม่งหายากว่ะ แล้วตอนเรากลับมาเราต้องบอกใครเปล่าว่าเรากลับมาแล้ว โทรหาผู้จัดการเก่าคือพี่เบิ้ม อ๋อพี่เบิ้ม ก็คุยกับเขาว่าจริงๆ เรามีความฝันอย่างนี้นะ เราอยากทำงานกับคนทั่วโลกนะ เราเลยตัดสินใจอย่างนี้เพราะตอนจะไปคือเราไม่ได้บอกเขาเราซุ่มทำอยู่เงียบๆคนเดียว แต่ก็ดีนะเพราะว่าอันนี้มันต้องใช้ใจสุดๆเลยนะในการตัดสินใจอะไรแบบเนี้ยคือพอโฟเคารพแบบความเป็นกล้านี่เลยอ่ะ ตอนนี้มันก็กลับไปทำแบบนั้นไม่ได้แล้วเพราะว่า ทำไม่ได้ เรามาทำงานแบบจริงจังแล้วไง ใช่ แล้วยายไม้ล่ะ ผมเหรอ แบบว่าผมตอนนั้น มาแคสยังไง คือผมบังเอิญรู้จักนักเขียน เพราะเราชอบไปช่วยงานบันเทิงอะไรเงี้ยหมายถึงว่า รายการนั้นนู่นนี่อะไรชวนไป ตอนนั้นเราเป็นดีเจเป็นอะไรยัง ตอนนั้นก็คือออฟจากการทำบันเทิงไปพักใหญ่ๆแหละแต่ยังเล่นดนตรีอยู่ครับเล่นอดิเรกเล่นอะไรก็ว่ากัน เล่นกลางคืนบ้านเล่นคืน กลางคืนเลิกเล่นนานแล้วเคยเล่นตอนมหาลัยเคยเล่นตอนมหาลัย มหาลัย อยู่ธรรมศาสตร์ตอนนั้นก็เก็บร้านแถวนั้น เฮ้ย อะคูสติก ก ร้า ระ น ชอนสวิตดัก สวีทดาร์ก สวิตดักเมื่อก่อนพี่เล่นสวิตดัก เอ้ยสวีทดาร์ก เฮ้ยมึงเคยได้ยินด้วยเหรอ ห้ามเชียงราย โอ้ ดนตรีเขาต้องผ่านตรงอย่างนี้ไปหมดแหละ ไม่ใช่คือไม่ใช่อะไรทำไมผมไม่เคยเจอคุณ ผับเบอร์หนึ่งตรงข้ามหออินเตอร์พี่ปะโถ ก็เล่นอะไรเงี้ยแล้วเราก็บังเอิญมีโอกาสได้เข้าแกรมมี่อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับเราก็ว่ากันไปแหละอันนี้คือ10 ปีที่แล้ว แต่ย้อนไอ้ก่อนจะมาทำคินพอสเนี่ยด้วยความที่ว่าช่วงหลังๆอาจจะมีเรื่องซีรีส์วายเยอะแล้วเขาก็
มีโอกาสที่ว่ามันมีเรื่องแรกชื่อ My Engineer ย้อนกลับไปสัก5 ปีที่แล้ว6 ปีที่แล้วเราก็ไปแคสให้เขาไม่ได้คิดอะไรเพราะคนเขาขาดเขาบอกแค่นี้พอไปปุ๊บเราก็เลยรู้จักว่าอ๋อนี่คือซีรีส์วายเหรอวะแล้วบังเอิญเขาก็อยาก ตอนนั้ ให้ นเราไม่รู้เลยว่ามันมี ไม่รู้จัก ซีรีส์ ไม่รู้จัก วายขึ้น อะ มา ไรเลยแล้วเขาก็บอกว่าเอ้ยมาเล่นให้พี่หน่อยมาเล่นให้เราหน่อยอยากได้เป็นพระเอกอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราวะเราจะเป็นพระเอกเราจะเป็นพระเอกได้เหรอวะอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ปฏิเสธไปด้วยไทามมิ่งการทำงานด้วยเพราะตอนนั้นกะว่าจะไม่ทำบันเทิงประมาณ 24-25 ตอนนั้นประมาณ 25-26 ทำไมเราถึงไม่อยากทำงานมัน คือไม่ได้อยากเป็นนักแสดงอยากทำงานดนตรีมากกว่าตอนนั้น แล้วตอนนั้นเรามีวงว่าเราเอาวงไปแบบไปออดิชั่นป่ะ คือตอนนั้นถ้าช่วง 25-26 ก็กลับมาคุยกับพี่วงหนึ่งชื่อวงขอนแก่นรู้จักหรือเปล่า ขอนแก่นวงอินดี้ป่ะ ใช่วงอินดี้ อ่า เป็นพี่ที่เป็นโปรดิวเซอร์ชื่อพี่ภูมิอะไร อ่า เงี้ย ฮะ ก็พยายามมาทำวงเดอะฮุกวงขอนแก่นอะไรช่วงนั้น ก็กำลังปั้นๆกันอยู่ แล้วก็ผ่านการเวลามาสักนิดนึงมันก็มาเจอโควิดมาเจอโควิดพอเจอโควิดปุ๊บทุกอย่างสะดุด หยุดหมดเลย หยุดหมดเลยแล้วทีนี้ก็คนที่เขียนคินพอสเนี่ยนักเขียนเขาบอกว่าคาแรคเตอร์เรื่องเนี้ยไอ้คินเนี่ยมันเดเวลลอปมาจากตัวเราเพราะเขาบังเอิญรู้จักเราก่อน อ๋อ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแม่งจะ30แล้วมาโคตรแก่แล้วว่ะถ้าจะแก่ขนาดนี้ลองทั้งเรื่องนี้ปะวะลองดูเผื่อได้ ซึ่งตอนนั้นอายุเท่าไหร่ 29ครับ ตอนนั้น 29 แล้วตอนนี้ล่ะ 31แล้วฮะ ก็เลยคิดว่าเฮ้ยเอาวะ แล้วมา ลองดูสักหน่อย จะ30แล้วว่าโคตรแก่เลยคุณเงียบเลยอ่ะคุณถอยหลัง พลอยบอกว่ากู4 กว่าแล้ว สีอะไรครับพีทขอโทษค่ะอย่าตกใจ เราก็มาลองแคสแล้วก็ทำเต็มที่ตามภาษาเราแหละครับ ยากไหมจากนักดนตรีแล้วมาเป็นนักแสดง จริงๆยากนะครับผมว่ายาก เพราะว่าจริงๆมันยากที่สุดคือการปรับตัวในวงการทำงานมากกว่า เพราะว่าการเป็นนักดนตรีมันจะมีความแบบเลอะๆบางอย่าง มันจะ แบบ ชิล ตัว ได้ เราอะ มันจะมีความชิล ใช่เย นั อะ กด ก น ว่า ตรีมันเป็นตัวเองได้เกือบ100% ประมาณนั้น แต่ว่านักแสดงมันจะต้อง จะชิล มีความควบคุมเป็นตัวละครที่เขาให้มา ใช่ครับ ไหมะ แต่ว่าความสนุกมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงซึ่งสนุกนะเป็นนักแสดงก็สนุกครับ หลังจากโอเคซีรีส์ออนแล้วโอ้โหประสบความสำเร็จชีวิตเปลี่ยนไปขนาดไหน จากเราที่เป็นแบบนักดนตรีถูก ค ป่ะ นนี้ เล่ จะ น แบบ อ่ะ นิ คน ว นั้น ยอร์ก คนนั้นคือแบบเป็นสายแบบพเนจรเลยแบบโอ้โหหนุ่มนิวยอร์กหนุ่มนิวยอร์ก แล้วกลับมายังไม่รู้เลยว่าชีวิตจะเป็นยังไง ใช่ คื ใช่ อวันนี้โปรไม่ต้องพูดแล้วล่ะมันได้เท่ไปแล้ว ไม่ได้เลย เท่ไปแล้ว ทุกวันนี้ชีวิตเปลี่ยนไปมากขนาดไหนครับ เปลี่ยนมากๆ จากที่แบบว่าคือโปรเป็นคนชอบทำงานและกลับบ้านแต่พอวันหนึ่งที่แบบพอเหมือนเราได้เริ่มทำงาน ต้องเริ่มปรับ attitude แล้วเราไม่ใช่เป็นแค่นักแสดงเดียวแล้วประเทศไทยมันจำเป็นต้องออกงาน ต้องรับงาน ของ ต้ ป อง ระชาชน ใช่ มันมีหลายแองเกิลมากอ่ะมันเลยทำให้เราต้องปรับ attitude เรียกว่าเติบโตขึ้นยอมรับตัวเองมากขึ้นกับสิ่งที่ต้องทำอะไรเงี้ย โตขึ้น โตขึ้นใช่ว่าแบบเหมือนเราต้องอยู่ในสังคมนะเราจะโตไปคนเดียวไม่ได้อะไรเงี้ย ต่างเยอะมากๆพี่เพราะจริงๆผมชอบชีวิตส่วนตัวสูงมากเมื่อก่อน เพราะเราเป็นนักดนตรีด้วยนะ ใช่เราจะมีแบบเวลาต้องให้ตัวเองในการคิดในการเล่นในการซ้อมอะไรอย่างเงี้ยเยอะเนาะแล้วเราก็ชอบเวลากลางคืนผมชอบไปดูชอบไปเสพงานอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนผมจะชอบแบบไปนั่งคุยกับคนแปลกหน้า ตั้งแต่เด็กๆแล้วชอบแบบไปคุยอย่างนั้นหลังๆมันไปคุยเคยพยายามแล้วมันไม่เวิร์ก เพราะว่า เขาไม่คุยด้วย บังเอิญเขารู้เขาไม่คุยพี่ หรือว่าเขารู้จักเรา บังเอิญว่าเขารู้จักเราก็มีหรือว่าพอไปเสร็จปั๊บคุยสักพักหนึ่งก็จะ คน แบบ ใน มี โต๊ะ คน อาจจะมีที่แบบเคยเห็นรู้จัก เข้าใจแล้ว อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความ แบบวันนี้แบบนั่งคุยแล้วแบบเหมือนมีคนมาขอถ่ายรูปเลยเขาก็จะเริ่มรู้สึกว่าอ้าวเขาเรียกอะไรความรู้สึกมันจะเปลี่ยนไป เปลี่ยน แล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยจริงๆชีวิตส่วนตัวก็จะเปลี่ยนไปคล้ายๆที่โปรบอก ด้วยความที่เป็นคำว่าทำงานบันเทิงไทยก็มีคำว่าเหมือนนักแสดงดารามานั่น มันเหมือนทุกอย่างมันรวบกันหมดอะ ใช่ครับมันถูกรวบ ซิงค์กันไปหมดเนาะ ใช่ แต่มันมีข้อดีนะ การเป็นรวบอย่างนี้เพราะว่ามันทำให้ เราได้ประสบการณ์เยอะ ประสบการณ์เยอะ อืม เหมือนที่เราไปแบบเวิร์ทัวร์อย่างเงี้ยครับมันมีทั้ง acting เล่นดนตรีร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนเราไปโชว์แบบพวกเวิร์ทัวร์อย่างเงี้ยเราตกใจป่ะเพราะบางทีอะคือเรารู้แหละว่าเรามีแฟนคลับทั่วโลก แต่พอไปถึงอะเราไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนั้นอะคือพอเห็นในคลิปเห็นในเนื้อคือแบบโห ตกใจ ตกใจ มันน่าตกใจ มาก คือขนาดพลอยที่ดูในคลิปอะยังตกใจขนาดนั้นอะพวกเขาที่ไปเจอตรงนั้นอะไม่ช็อกหรอ แต่ผมดีใจมากเพราะว่าผมชอบไลฟ์โชว์อยู่แล้วอะเราไปกิฟต์แอนด์เทคพลังงานเหล่านั้นกับคนแต่ละประเทศอะมันขนลุกอย่างนี้ตลอดเวลาทุกครั้งที่ไป แล้วแต่ละประเทศจะมีคาแรคเตอร์ความน่ารักที่ต่างกัน เออเข้าใจ เข้าใจ นี่คือเสน่ห์ เหมือนเวลาพี่ไปทัวร์คอนเสิร์ตอ่ะคนภาคใต้ก็จะน่ารักแบบหนึ่งคนเหนือก็จะน่ารักแบบหนึ่งคนอีสานก็น่ารักแบบหนึ่งแล้วสคริปต์เราก็ต้องปรับไปตาม ประมาณ ตามพื้นที่อ่ะ แบบของเขาเวิร์อะเธอคิดดูดิเวิร์ก็ต้องปรับไปตามแอททิจูดของประเทศที่ไปอะ ล่าสุดเนี่ยเขาปล่อยทีเซอร์หนังออกมา ใช่ ติดเทรนด์โลกนะ โอ้ขอบคุณครับ เป็นโลก เขา เลย ยัง อะ ไม่เห็นหนังอะไรเลยเขาเห็นแค่โปสเตอร์เห็นทีเซอร์ก็คือติดเห็นแล้ว ข้าต้องการให้พวกเองแฝงตัวเข้าไปในแมนสวง เพื่อเปิดโปงไอ้คนที่คิดกบฏให้ทางการ
หากครั้งนี้กูทำภารกิจสำเร็จ กูจะได้มียศ มีศักดิ์ศรี ไม่ต้องเป็นอ้ายพระให้ใครเขาบังคับข่มเหงได้อีก แต่อย่างหนึ่งเลยที่ดูกับพออยู่เมื่อกี้คือภาพสวยมาก สีภาพสวยมากแล้วก็แบบเป็นโบราณอ่ะ แล้ววิธีการจับคู่สีในแต่ละซีนอะสวยเนาะ มันจะมีช็อตที่เป็นนางแก๊งนางรำอ่ะก็สวยแบบเหมือ เจ๋ น ง มุม อะ กล้องอะไรอย่างเงี้ยก็สวย ซึ่งอันนั้นคือภาพยนตร์เรื่อง แมนส แม วน ง สวง แมนสวง เกี่ยวกับอะไรคะ แมนสวงมันคือเหมือนเราจินตนาการเรื่องขึ้นมาว่า สมมุติถ้าเกิดว่ามันเป็นอยู่ในยุคนึงแล้วมันมีพื้นที่เนี้ยใครเป็นอะไรก็ได้ อยากทำอะไรก็ได้ อยากจะเป็นเพศอะไรก็ได้ อยากจะตื่นมาทำอะไรก็ได้เงี้ยมันจะเป็นยังไง เราย้อนไปเมื่อ100-200 ปีก่อน ยุคร2ร3ที่สมมติถ้ามันไม่ได้เขียนอยู่ในประวัติศาสตร์อะแล้วถ้าเราลองจินตนาการว่าถ้ามันมีสิ่งเนี้ยอยู่จริงอะคนมันจะเป็นยังไง แก่นเราเลยเอาแบบเฮ้ยคนมันรักความสนุกตั้งแต่ยุคสมัยไหนแล้วทุกที่บนโลกมีการละเล่นบันเทิงอยู่ณยุคนั้นอ่ะมันมีการรำดนตรี ที่ไหนก็ตามที่มีศิลปะมันคือบ่งบอกถึงความเจริญ มันเป็นช่วงยุคผลัดเปลี่ยน เป็นยุคที่ประเทศเราเริ่มเปิดรับวัฒนธรรมต่างๆเข้ามา ใช่ เริ่มมีเรือมาจอดเริ่มมี ใช่ตัวละครโปรที่เล่นคือชื่อเข็มคือตัวละครไพร่การที่ไพร่จะได้เป็นตัวเองได้เลื่อนชนชั้นทางสังคมมันยากมากเขาเลยเอาสิ่งที่เขารักเนี่ยคือการรำเนี่ยไปไต่เต้าทางสังคม ใช้ความสามารถ ใช่ แล้วบังเอิญได้ไปเจอเหตุการณ์หนึ่งมันเลยทำให้เขาต้องเข้าไปในแมนสวง มันเลยทำให้เขาได้เห็นว่าเฮ้ยจริงๆโลกมันเป็นโลกอีกใบหนึ่งอะทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วมันแบบมัน beyond imagination ไปอีกอะ ว้าวก็ติดแฟนตาซีนิดนึง ใช่ ใช่มีความแฟนตาซีพูดให้มันเห็นภาพง่ายขึ้นคือมันอาจจะมีที่หนึ่งที่เราสามารถเปิดเมมเบอร์ ใช่ แล้วคนที่ เป็ แบ น บ อะไรก็ได้ เป็นอะไรก็ได้ คนที่เข้าไปในนั้นอาจจะ ไม่มีช อะไร น ก็ ชั้น ตาม ไม่มีอะไรเลย คือสามารถเป็นอะไรก็ได้ เหมือนอาจจะมีสักที่แถวทองหล่อแต่ย้อนไปสมัยร2ร3 ส่วนใหญ่เราเปิดเมมเบอร์บ้าง คือส่วนใหญ่จะใช้เมมเบอร์เพื่อนเพราะว่าเปิดเดี๋ยวมันชื่อ เฮ้ย พี่หักหัวไปไหนครับเนี่ย แต่ว่าดีนะตรงนั้นพี่เปิดเมมเบอร์พี่ก็เป็นตัวของตัวเองเต็มที่นะ แมนสวงก็จะเหมือนที่อะไรประมาณ ใช่ มันจะมีคนหลากหลายรูปแบบ ซึ่งโชว์ต่างๆ ในนั้นก็จะเป็นโชว์ที่พิเศษที่มันเกิดจากการจินตนาการของนักเขียน แล้วก็ทีมงานของเรามีผู้กำกับ3 คน โอ้ แต่ละคนก็จะถนัดในเวของเขา แต่ว่า 3 คนคือโชคดีที่เขาก็เหมือนกันได้ดี ใช่ คนหนึงเป็น acting coach ซึ่ง acting coach คนเนี้ยคุณหนิง คุณหนิงชื่อคุณหนิง คุณหนิงเขาจบที่ Actor Studio มา Actor Studio คือที่โรเบิร์ตเดนิโรจบมาหรือว่าอัลปาชิโนอย่างเงี้ยซึ่งอัลปาชิโนก็เป็นคนที่แคสเขาเข้าไปเรียนโรงเรียนนี้ ว้าว อะไรเงี้ย เจ๋ง งั้นเขาก็จะมีทักษะการแสดงค่อนข้างสูง และเป็นธรรมชาติมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็มีผู้กำกับอีกคนหนึ่งที่เขาทำเกี่ยวกับทางด้านสีที่เขาทำเรื่องแบบคอมีไบโอเนมาอะไรพว พี่ ก แน เนี้ย ท ส่วนคนที่ 3 ก็เป็นนี่แหละ สวยมาก พี่ปอนที่ทำคินพอสแต่แรก ใช่ ก็3 คนพอมารวมกันมันก็จะมีคาแรคเตอร์บางอย่างที่เอามาแปะใส่เข้าไป ใช่ ในแมนสวง เราสร้างโรงถ่ายขึ้นมาเอง เราสร้างโรงถ่ายขึ้นมาใหม่ เหรอ ใช่ ว้าว เช่าสตูแล้วก็สร้างเลย ไม่เราเช่าแบบเป็นโรงสีเก่าแล้วก็เซ็ตทุกอย่างขึ้นมาใหม่หมดเลย เพื่อใช้ถ่ายทำเรื่องนี้โดยเฉพาะ ใช่ครับ แสดงว่าเรื่องนี้เราก็มีส่วนร่วมเยอะดิ หมายถึงว่าเราไม่ได้แสดงอย่างเดียวเรามีเขียนบทอะไรอย่างงี้ด้วยปะหรือว่า เดเวลลอปบท develop ใช่เดี๋ยวเราบทส่วนใหญ่เราจะมีส่วนร่วมในเรื่องของทรงวาด เพราะว่า ว่าคืออะไรหรอ ทรงวาดคือที่หนึ่งที่กำลังแฮปเพนอยู่ตอนนี้ มันคือที่อยู่ใกล้ๆกับเยาวราชมันจะมีพวกอาร์ตเวิร์กมันจะมีพวกร้านอาหารพวกไฟดิเนิ่งพวกร้านค็อกเทลบาร์อะไรเงี้ยคือมันอยู่ในยุคใกล้ๆกัน เราเลยจินตนาการว่าเฮ้ยสมมติถ้าเกิดว่ายกความว่าแมนสวงเนี่ยไปอยู่ในถนนเส้นนั้นน่ะแล้วให้พวกไมโปรหรือนักแสดงคนอื่นน่ะไปเล่าจินตนาการของตัวละครให้กับร้านรวงต่างๆที่เราโคกันอยู่เนี่ยฟัง สมมติถ้าเป็นแฟนบินมาจากต่างประเทศเขาก็ได้ไป experience ว่าเฮ้ยสมมติถ้าเขาได้อยู่แมนสวงจริงๆกินค็อกเทลนี้ไปที่มาจากความรู้สึกอยู่ใน ก็ แมน จะ ส ป ว ระ ง มาณนี้ ใช่ เชี่ยมันเหมือนซอฟต์พาวเวอร์อย่างนี้เหมือนกันนะ ใช่ ใช่ไหม ใช่ เป็นอารมณ์แบบว่าได้แบบตามรอยของหนังอะแบบแทนที่จะเป็นหนังแค่แบบเห็นแบบในจออย่างเดียวมันเป็น3 มิติออกมา 3D 4D อะ จริงวิธีนี้ดีมากเลยอ่ะ ดีอะรอดูเลยอะ แล้วหนังจะเข้าเมื่อไหร่ครับ วันนี้ครับ วันนี้เลยที่เรา 24 สิงหา วันนี้เลย 24 สิงหาคม 24ใช่ไหม ครับ ใช่ครับ 24 สิงหา ซึ่งทรงวาดก็กำลังเป็นพีเรียดของการจัดอีเวนต์อยู่ พอดี วันที่ 19 สิงหาถึง 3 กันยา อย่างนั้นก็ต้องแบบว่าคนต้องรีบไปดูแล้วก็จะได้รีบไป experience พอ กัน ดูรายการเสร็จแล้วก็เดิน ไปเลย พอจะมาไปดูหนังเลย ใช่ ใช่ ก็น่าดูนะหมายถึงว่าแค่เห็นทีเซอร์แล้วเห็นโปสเตอร์แล้วเราก็รู้สึกว่าโอเคมันอาจจะเป็นไทยสมัยยุคสมัยก่อนโบราณอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็
อสตูมมันก็อาจจะเป็นเหมือนที่เราคุ้นตา แต่สิ่งที่มันไม่คุ้นตาคือสีและความจัดจ้านของแบบเรื่องอ่ะ ไม่ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งรู้สึกว่าเขาไม่ได้คิดจบแค่หนังอะ ใช่ เหมือนว่าเขาคิดต่อว่า คิดต่ออะ พอหนังเรื่องนี้ออนแล้วเนี่ยพอฉายไปแล้ว มันจะเกิดความรู้สึกให้คนอยากทำอะไรต่อที่มันจะต่อเนื่องจากหนังออกมาแบบไปตามสถานที่ ใช่ มันก็เป็นเหมือนซอฟต์พาวเวอร์ให้คนแบบอยากมาเที่ยวบ้านเรามากขึ้น อารมณ์ 4D อ่ะ ใช่ 4D ว่า ใช่ปะ จาก2เป็น4เลย แล้วส่วนใหญ่วันว่างเราทำอะไรกัน ในแบบพาร์ทส่วนตัว ที่ไม่ได้ต้องทำงานที่วัน ตอนนี้ทำงานทุกวันป่ะครับ ทำงานทุกวันเลย เกือบทุกวัน แล้ว แล้ว วัน วัน ไหนว่าง วันที่ไม่มีงานเราทำอะไร ดูซีรีส์ไหมหรือว่าออกกำลังกา ออกไปเที่ยว ย เอา ดื่มไหม เลี้ยงหมา ดื่มบ้าง ไปดื่มกับผมไหมครับ ดื่มไหม เฮ้ยเอาแล้วมึง มาดื่มกับพี่ดีกว่าครับ เที่ยวต่างประเทศเที่ยวอะไรอย่างงี้มากป่ะ ส่วนใหญ่แค่ได้ออกต่างจังหวัดเนี่ยคือโปรชอบแคมปิ้ง ไป ส่วนใหญ่ คนเดียวเลยหรือไปกับแก๊งๆเพื่อน บางทีไปคนเดียวบ้างบางทีก็ไปกับเพื่อนบ้างเนี่ย ส่วนใหญ่โฟส่วนใหญ่ใครครับ ก็มีพี่โอ ๆไอโอนะ โอ้เรา โอ้ เขาเป็นแก๊งวินเทจหรือเปล่า เราชอบรถเทรเลยไหมรถเก่าไหม ชอบแต่ว่าไม่ได้ชอบซื้อนะ แค่ชอบดู แต่ว่าถ้าสมมติลองสักคันหนึ่งเดี๋ยวมันตามมาเอง ลองไหม นะเดี๋ยวมันชอบเอง ลองไหม มีแต่คนบอกมีแต่คนบอกว่าแบบ อย่า ถ้าเริ่มซื้อมันจะมา โอ้อย่า ตอนแรกมันจะไม่ชอบหรอกเดี๋ยวพอมันมีคันหนึ่งเดี๋ยว2 3 4มันตามมาเอง อย่าเริ่มมันแรงอยู่มันแรงอยู่แก ฝากภาพยนตร์อีกทีครับฝากภาพยนตร์อีกทีนึง ฝากผลงานแล้วฝาก ภาพยนตร์ ไป ก็ฝากแมนสวงครับ ครับ ก็วันนี้เลยวันแรกที่ฉายมากกว่าความตั้งใจคือผมเชื่อว่าเรื่องนี้จะทำให้ทุกคนได้รับความเอนเตอร์เทนเมนต์และได้จินตนาการร่วม ได้ไปเห็นเนื้อหาที่มันทวิสต์มาทวิสต์ไปจนรู้สึกว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วไอ้สิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันอาจจะมีอะไรที่ซ่อนอยู่ในนั้นหลายชั้นมากกว่านั้น ผมในฐานะนักแสดง2คนอ่านบทเสร็จแล้วรู้สึกว่าโอ้แม่งโคตรดี และที่สำคัญครับอย่าลืมไป experience ความรู้สึกต่างๆ ที่ทรงวาด เหมือนทุกคนได้เข้าไปอยู่ในแมนสวงกับพวกเรา ทุกครั้งที่ทานอาหารหรือว่าจิบค็อกเทลเนี่ยจะได้รู้สึกว่าได้เข้าไปในแมนสวงได้จินตนาการ ที่สำคัญค็อกเทล2คนช่วย develop กับทางร้า เฮ้ย น เอาแล้ว ให้เลือก2แบบคอแข็งกับแบบคออ่อนใครชอบคออ่อนก็จะแบบ ส่วนใหญ่เราคอแข็งหรือคออ่อน ถ้าพวกพี่แข่งทุกคนขอบคุณ ใช่โอเค ขอบคุณนะครับถ่ายรูปกันครับ รู้กัน ครับ 1 2 เย้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เมื่อกี้เจอพี่จิราบอกใครมาวันนี้ไม้โปรพี่เฮ้ยไม้เขาเคยซื้อกล่องกีตาร์พี่ตอนนั้นพี่ก็ไม่รู้เป็นดาราพี่ก็โขกไปหน่อยไอ้สัตว์คนร้าย ไม่น่าแหละไม่น่าแหละ